ารกิจล่าตาปั๊มวันนี้เรามางานที่สยามพารากอนเพื่อมางานนี้เลยนะคะจะเป็นงานเกี่ยวกับการจำลองพื้นใต้ทะเลว่าสัตว์น้อยใหญ่อยู่กันยังไงแล้วถ้าเราทำลายสิ่งที่เป็นบ้านอยู่ของเขามันจะเกิดวิกฤตอะไรเรื่องเบนรู้สึกว่าเป็นนิทรรศการที่ดีมากๆให้คนตระหนักรู้หรือโครงการที่ว่าทางมูลนิธิทำอย่างไรนี่คือผลกระทบจากการเราทิ้งขยะนะคะและนี่ก็เขาเป็นปะการังจำลองเพื่อให้สัตว์มีที่อยู่เพื่อเกิดจากการทำลายเนาะอันนี้เป็นมิชชั่นที่เขาให้ทำแต่เราอยากแปมแต่วันนั้นคนเยอะมากก็เลยได้ฟุตมาประมาณนี้แต่แฮปปี้นะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะอย่าลืมไปกันนะบ๊าย